성경 말씀을 같이 읽겠습니다. ดูพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะ 고린도전서 2장 2절 말씀입니다. ดู1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อ 2 제가 봉독해 드리겠습니다. เดี๋ยวอาจารย์จะให้ฟังนะครับ 내가 너희 중에서 예수 그리스도와 그가 십자가에 못 박힌 것 외에는 아무것도 알지 아니하기로 작정하였습니다. เพราะข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะไม่แสดงความรู้เรื่องใดๆในหมู่พวกท่านเลยเว้นแต่เรื่องพระเยซูคริสต์และการที่พระองค์ทรงถูกตึงที่กางเขน 하나님께는요 두 가지 속성을 갖고 있습니다. พระเจ้าทรงมีสองพระลักษณะในตัวพระองค์ 공의와 사랑입니다. พระเจ้าทรงหนึ่งยุติธรรมสองพระเจ้าแห่งความรัก 하나님은 공의의 하나님이세요. พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม 죄에 대한 맹렬한 진노로 심판하십니다. พระองค์ทรงพิพากษาเกี่ยวกับความบาปด้วยความพระพิโรธอันแรงกล้า 죄를 찾아 반드시 형벌하세요. พระองค์จะทรงหาบาปแสวงหาบาปและพระองค์จะทรงพิพากษา 죄의 싹대로 정령 죽게 하십니다. แล้วก็ความบาปนั้นเราต้องตายตลอดชีวิต 거짓말, 도둑질하고 사기치는 것 죄입니다. ไม่ว่าจะเป็นการโกหกการขโมยหรือการหลอกลวงล้วนเป็นบาป 반드시 하나님의 진노가 뒤따릅니다. แน่นอนสิ่งนี้พระพิพากษาและพระพิโรธของพระเจ้าก็จะตาม 술 취하고 음행하는 것, 미워하고 살인하는 것 다 죄입니다. การเมาเหล้าการผิดผัวผิดเมียการล่วงประเวณีการเกลียดชังล้วนเป็นความบาปทั้งนั้น 반드시 죄의 쓴 열매를 보게 됩니다. เพราะความบาปนี้เราต้องได้รับการข่มขืนเกิดขึ้นในชีวิต 예배하지 않는 것, 기도하지 않는 것, 주일 범하는 것, 전도하지 않는 것 다 죄입니다. การที่เราไม่นมัสการพระเจ้าการที่เราไม่อธิษฐานการที่เราไม่รักษาวันสะบาโตล้วนเป็นบาปทั้งสิ้น 하나님은 공의의 하나님이세요. พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม 그 죄에 대해서 맹렬한 심판을 하십니다. และเมื่อพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมพระองค์ทรงพิพากษาบาปด้วยความพระพิโรธนั่นแหละ 동시에 그 하나님은요 사랑의 하나님이세요. แต่ในขณะเดียวกันพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าแห่งความรัก 죄인을 불쌍히 여기십니다. พระเจ้าทรงเวทนาคนบาป 우리가 죄 멸망받는 것을 원하지 않으세요. พระเจ้าไม่ต้องการให้คนบาปนั้นต้องพินาศ 우리를 죄에서 구원하십니다. และพระเจ้าก็พยายามช่วยเหลือเราให้ได้รับความรอด 우리 죄를 용서하세요. และทรงอภัยบาปให้แก่ชีวิตของเรา 우리가 아무리 많은 죄를 지었다 하더라도 우리가 얼마나 큰 죄인이라 하더라도 그분의 사랑은 그 죄보다 더 크시기 때문에 얼마든지 용서하세요. ถึงแม้ว่าเราจะทำผิดบาปมากมายถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนบาปมากเพียงใดแต่ความรักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าความบาปนั้นพระเจ้าสามารถที่จะชำระล้างความผิดบาปของเราให้หายไปจากในชีวิตของเราได้ 하나님 그분은 공의의 하나님, 동시에 사랑의 하나님이세요. พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมและเป็นพระเจ้าแห่งความรักด้วยเช่นกัน 근데 그 하나님께서 우리를 대하실 때 공의와 사랑이 서로 충돌합니다. พี่น้องแต่ลองคิดดูนะพระเจ้าองค์เดียวพระองค์มีสองลักษณะคือความยุติธรรมและความรักเวลาที่พระองค์ทำอะไรให้กับเรานั้นจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้น 하나님이 우리를 죄에 대해서 심판하신다면 그분은 공의의 하나님이세요. ถ้าเกิดว่าพระเจ้าทรงพิพากษาเราด้วยความยุติธรรมนั่นคือพระเจ้าทรงยุติธรรม 그러나 심판하시는 하나님은 사랑의 하나님이라고 말할 수는 없어요. นะผมแต่เราตรงข้ามถ้าเกิดว่าพระเจ้าพิพากษาเราอย่างเดียวพระองค์ก็ไม่ใช่พระเจ้าแห่งความรัก 그가 사랑의 하나님이 되시기 위해서는 우리의 죄를 용서하셔야 돼요. 심판치 마셔야 돼요. ถ้าเกิดว่าบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักพระองค์ต้องไม่พิพากษาความบาปของเราอย่างเดียวสิ 그러나 그가 우리를 죄에 대해서 심판하시지 않는다면 그분은 공의의 하나님일 수가 없어요. และถ้าพระเจ้าไม่พิพากษาพระองค์ต้องไม่ทรงยุติธรรมด้วยเช่นเดียวกัน 하나님의 공의와 사랑이 죄인 우리를 대하실 때 그렇게 충돌이 벌어집니다. เพราะฉะนั้นลักษณะสองประการของพระเจ้าเวลาที่พระองค์ทรงกระทำอะไรกับเราจะเกิดความขัดแย้งกัน 하나님은 서로 충돌되는 그 두 가지 속성, 공의와 사랑을
예수 그리스도의 십자가 안에서 해결하셨습니다. พี่น้องทั้งหลายแต่ลองคิดดูลักษณะสองอย่างของพระเจ้านั้นพระองค์ต้องการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเราพระองค์ก็เลยให้สองลักษณะนี้อยู่ที่พระเยซูคริสต์ให้พระเยซูคริสต์ลงตัวที่สุด 하나님의 공의와 하나님의 사랑을 십자가 안에서 온전하게 충족하셨어요. เพราะฉะนั้นลักษณะสองอย่างนี้พระองค์ก็เลยให้พอดีและลงตัวในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าบนกางเขนขององค์พระเยซูคริสต์ 우리의 모든 죄를 죄 없으신 아들 예수님께 다 전가하심으로 죄인 되신 예수님을 하나님의 공의를 따라 진노하시고 심판하사 십자가에서 죽게 하셨습니다. เพราะฉะนั้นพระเจ้าเพื่อแสดงความชอบธรรมของพระองค์เมื่อบาปไปถึงพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์เป็นคนรับความผิดบาปแทนเราแล้วพระองค์ก็ได้พิพากษาพระเยซูคริสต์อย่างเที่ยงธรรมอย่างยุติธรรม 그렇게 하심으로 죄에 대한 하나님의 공의를 충족하신 거예요. เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยให้ความผิดบาปของเราตกที่พระเยซูคริสต์ 동시에 당신의 아들을 십자가에서 죽게 하심으로 우리가 죽지 않고 구원받도록 하셨습니다. และพระเจ้าทรงให้พระเยซูคริสต์นั้นยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อความผิดบาปของเราแต่ต้องไม่ต้องตายแต่พระเยซูคริสต์ทรงตายแทนเรา 그렇게 우리에 대한 사랑을 충족하신 거예요. และพระองค์ก็ได้แสดงความรักของพระองค์ผ่านทางไม้กางเขนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า 예수님의 십자가는 아들이라도 죄에 대해서 맹렬한 진노를 뿜으시는 하나님의 공의하심의 표. พี่น้องทั้งหลายลองคิดดูถึงแม้ว่าพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมพระเยซูคริสต์เป็นบุตรที่รักของพระองค์แต่พระองค์ก็ไม่ละเว้นในการพิพากษาบาปอย่างยุติธรรมและเที่ยงตรง 동시에 사랑하는 하나밖에 없는 그 아들을 십자가에 못 박아 죽이시기까지 함으로 우리를 죄에서 건져내시는 하나님의 사랑의 표가 십자가입니다. แต่การพระองค์ทรงให้พระเยซูคริสต์ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อสำแดงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการสำแดงความรักของพระองค์ด้วย 우리는 예수님의 십자가를 볼 때에 그 두 가지를 인식하셔야만 합니다. พี่น้องทั้งหลายในวันนี้เมื่อเรามองดูไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์เราต้องระลึกถึงสองประการ 첫째로 십자가를 볼 때에 죄에 대해서 맹렬한 진노로 심판하시는 하나님의 공의를 인식하셔야 돼요. ประการแรกเมื่อเรามองไม้กางเขนเราต้องเกรงกลัวความชอบธรรมของพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาโดยชอบธรรม 사랑하는 아들이라 하더라도 죄에 대해서는 무서운 심판을 하시는 그 하나님의 공의를 우리 인식하면서 죄짓기를 두려워하셔야만 합니다. พี่น้องทั้งหลายครับเมื่อเรามองดูไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์เราต้องเห็นหนึ่งความชอบธรรมและความยุติธรรมของพระเจ้าถึงแม้ว่าพระเยซูคริสต์จะเป็นบุตรที่รักของพระองค์แต่พระองค์ก็พิพากษาด้วยความยุติธรรมและความเที่ยงตรงเราต้องมองเห็นความชอบธรรมของพระองค์เราต้องกลัวที่จะไม่ทำบาป 전에 우리는 죄에 대해서 먹고 마시고 즐거워했어요. เมื่อก่อนนั้นเราชอบและสนุกในการทำผิดและทำบาป 죄를 두려워하지 않았어요. เราไม่เกรงกลัวความบาป 하나님을 알지 못했기 때문입니다. เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้จักพระเจ้า 죄를 심판하신 하나님의 공의를 몰랐기 เพ 때문입니다. ราะเราไม่รู้จักความยุติธรรมของพระเจ้า 그러나 우리가 이제 하나님의 공의를 알았으니 인식하면서 죄 짓기를 두려워하고 죄와 싸우셔야만 합니다. แต่ว่าเราที่นี่หลายคนได้รู้จักกับพระเจ้าเมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าแล้วเราต้องกลัวที่จะไม่ทำบาปเราต้องเกรงกลัวพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรม 죄가 뭐죠? ความบาปคืออะไรครับขอถาม 제1계명 여호와 외에 다른 신을 섬기는 것 죄입니다. มันอย่างประการแรกอย่ามีพระเจ้าอื่นนอกจากเราถ้ามีพระเจ้าอื่นนั้นคือบาป 제2계명 우상을 만들고 섬기고 그 앞에서 절하는 것 죄예요. บัญญัติประการที่สองนั่นก็คือว่าเมื่อเราทำรูปเคารพและเรากราบไหว้รูปเคารพนั้นในนมัสการรูปคนนั้นนั่นคือความบาป 에이 하나님이 어디 있어? 하면서 하나님의 이름을 함부로 말하는 것 죄입니다. เฮ้ยพระเจ้าอยู่ที่ไหนเราเอ่ยพระนามของพระเจ้าโดยไม่สมควรนั่นคือบาป 주의를 거룩히 지키지 않는 것, 주의를 범하는 것 죄입니다. เราไม่รักษาวันสะบาโตนั่นคือบาป 부모
공경하지 않는 것 죄입니다. เราไม่ให้เกียรติบิดามารดานั่นคือบาป 제6계명 미워하고 살인하는 것 죄예요. บัญญัติข้อที่หกเราโกหกและฆ่าคนนั่นคือบาป 제7계명 간음하는 것 죄입니다. บัญญัติที่เจ็ดการร่วมประเวณีผิดผัวผิดเมียนั่นคือบาป 결혼하지 않는 청년들의 성적인 교제 죄입니다. การที่คนหนุ่มคนสาวอยู่ด้วยกันและมีอะไรกันโดยไม่ได้แต่งงานกันนั่นคือบาป 결혼한 부부가 남편 아닌 아내 아닌 다른 남자와 다른 여자와 외도하는 것 죄입니다. และสามีภรรยาที่แต่งงานกันแล้วไปมีอะไรกับคนอื่นโดยไม่ใช่สามีภรรยาของตัวเองนั่นคือบาป 하나님께서 남자를 만드시고 여자를 만드셔서 결혼하게 하셨는데 이성 간의 사랑이 아닌 동성의 죄입니다. พระเจ้าทรงสร้างผู้ชายและผู้หญิงให้แต่งงานกันอยู่ด้วยกันผู้ชายและผู้หญิงแต่คนที่รักเพศเดียวกันคือผู้ชายรักผู้ชายผู้หญิงรักผู้หญิงนั่นคือบาป 하나님께서 우리를 남자로 만드시고 여자로 만드셨는데 그 주신 성을 바꾸는 트랜스젠더 죄입니다. พระเจ้าทรงสร้างให้เป็นชายและเป็นหญิงแต่คนที่แปลงเพศตัวเองนั่นคือบาป 하나님께서 세우신 거룩한 가정, 복된 가정을 파괴케 하는 모든 음행은 죄입니다. พระเจ้าทรงสร้างครอบครัวให้เป็นครอบครัวที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าแต่เรากลับไปทำการร่วมประเวณีการถูกผัวผิดเมียนั่นคือบาป 제8계명 도둑질하는 것 죄입니다. บัญญัติข้อที่แปดการที่เราลักทรัพย์นั่นคือบาป 제9계명 거짓말하는 것 죄입니다. บัญญัติข้อที่เก้าเราโกหกนั่นคือบาป 제10계명 탐심 죄입니다. ข้อที่สิบเราโลภบัญญัติข้อที่สิบถ้าเราโลภนั่นก็คือบาปในชีวิตเรา 그리고 살아계신 참 하나님 그분을 알지 못하는 것도 죄예요. และสุดท้ายการที่ไม่รู้จักกับพระเจ้านี่คือบาปสูงสุด 그분이 우리를 창조하실 때 예배하도록 창조하셨는데 그분을 예배하지 않는 것 죄입니다. ตอนปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างเราเพื่ออะไรเพื่อให้นมัสการพระเจ้าแต่เราไม่นมัสการพระเจ้านั่นก็คือบาปด้วยเช่นกัน 그 하나님의 말씀에 대해서 귀 기울여 듣지 않는 것, 마음으로 겸손히 받지 않는 것, 불순종하는 것 죄입니다. การที่พระเจ้าสร้างเราเพื่อให้เราเอียงหูของเราฟังถ้อยคำของพระเจ้าแต่เราไม่เอียงหูของเราฟังถ้อยคำของพระเจ้าและไม่เชื่อฟังพระเจ้านั่นคือบาป 그 하나님의 주권을 인정하지 않고 겸손히 기도하지 않는 것 죄입니다. การที่เราไม่อธิษฐานกับพระเจ้านั่นคือบาป 예수 그리스도 구원의 복음을 전해주면 분명히 구원 받을 텐데 전도 안 하는 것 죄입니다. พระเจ้าบอกว่าจงประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนอื่นนะเมื่อเราไม่ประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนอื่นนั่นคือบาป 그리고 죄는 반드시 형벌과 심판이 따릅니다. พี่น้องทั้งหลายความบาปก็ต้องมีการลงโทษและได้รับโทษเกิดขึ้นตามมาด้วย 죄를 범하는 자마다 하나님의 공의를 따라서 반드시 죄의 형벌을 받습니다. เพราะฉะนั้นคนที่ทำบาปและเป็นคนบาปนั้นพระเจ้าก็จะทรงพิพากษาเขาอย่างยุติธรรมและเที่ยงตรงด้วยเช่นกัน 우리 하나님의 공의를 인식하면서 죄짓기를 미워하고 죄와 싸우셔야만 합니다. พี่น้องทั้งหลายครับอยากจะหนุนใจให้เราเกรงกลัวพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรมให้เราเกรงกลัวในการที่จะทำผิดและทำบาป 둘째로 우리가 그리스도 예수님의 십자가를 볼 때마다 하나님의 사랑을 인식하셔야 돼요. พี่น้องทั้งหลายประการที่สองเมื่อเรามองดูที่ไม้กางเขนให้เราเห็นความรักที่ทรงอภัยบาปให้กับชีวิตของเรา 우리를 이토록 사랑하사 하나밖에 없는 독생선자 예수님을 십자가에 못 박아 죽게 하시면서 우리를 죄에서부터 건져내시기까지 하신 하나님의 사랑을 인식하셔야 돼요. พี่น้องทั้งหลายเวลาเราดูไม้กางเขนเราต้องเห็นความรักของพระเจ้าที่ให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักนั้นยอมสิ้นพระชนม์และยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อช่วยเราให้พ้นจากความผิดบาปเราต้องระลึกถึงและมองเห็นความรักของพระองค์ 우리가 죄를 짓고 싶지 않아서 죄와 싸우지만 범죄합니다. พี่น้องทั้งหลายถึงแม้ว่าเราจะถึงแม้ว่าเราจะต่อสู้กับความบาปนะครับผมเราก็ไม่สามารถเอาชนะบาปได้ 범죄하고 나면은 하나님 앞에 너무 죄송해요.
ระเจ้าเรารู้สึกผิดบาปต่อพระเจ้า 하나님을 피하고 싶어요. เวลาเราทำบาปเราอยากหลีกจากพระพักตร์พระเจ้า 그러나 아들을 죽게 하시기까지 죄인 우리를 받으시는 그 하나님의 사랑을 의지하여서 더욱 하나님 앞에 나아가셔야만 하는 거예요. พี่น้องทั้งหลายเวลาที่เราทำบาปอย่าให้เรากลัวพระเจ้าอย่าให้เราหลีกหนีพระเจ้าอย่าให้เราหลบหลีกพระเจ้าแต่ให้เรายิ่งเข้าใกล้พระเจ้าแสวงหาพระเจ้าขอพระคุณในการอภัยบาปกับพระเจ้า 우리 모두는 다 죄인이에요. เราทุกคนล้วนเป็นคนบาป 여러분 죄인입니다. เราทุกคนเป็นคนบาปครับ 죄 짓고 오셨죠? เราทำบาปแล้วก็มานั่งอยู่ที่นี่ใช่ไหมวันนี้ 여러분들도 죄인이에요. เราทุกคนเป็นคนบาป 저도 죄인입니다. ผมก็คนบาป 우리가 모두 죄인이에요. เราทุกคนล้วนเป็นคนบาปนะครับ 그러나 하나님의 사랑으로 예수 그리스도의 십자가 안에서 우리의 모든 죄 용서받습니다. พระเจ้าทรงให้ความรักของพระองค์ตามไม้ตะเคียนของพระเยซูคริสต์ในเวลานี้พระเจ้าทรงยกโทษความบาปของเราแล้ว 그 예수님을 우리 믿으십시다. พี่น้องทั้งหลายขอน้ำใจให้เราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยกันนะครับ 예수님께서 죄인 나를 대신하여서 십자가에서 하나님의 공의의 심판을 받으신 사실을 믿으십시다. พี่น้องทั้งหลายครับให้เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างยุติธรรมขอให้เราเชื่อในพระเจ้าองค์นั้นด้วยกัน 그가 나를 대신하여서 죄 형벌을 받아 죽으심으로 내 모든 죄가 사하여진 그 은혜를 믿으십시다. ขอให้เราเชื่อในพระคุณและความรักของพระเจ้าที่บอกว่าพระเจ้าทรงยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและยอมสละชีวิตของพระองค์เพื่อเราในวันนี้นะครับพี่น้อง 믿으면 죄 용서받습니다. ถ้าเราเชื่อเราจะได้รับความรอด 죄와 심판에서 구원받습니다. ถ้าเราเชื่อเราจะได้รับการอภัยได้รับความรอดและพ้นจากการพิพากษา 하나님의 공의의 그 진노에서부터 건짐받습니다. เราจะได้รับการช่วยเหลือและรอดพ้นจากความผิดบาปอันชอบธรรมของพระเจ้า 이 시간에 제가 여러분을 위해서 기도해 드리겠습니다. พี่น้องทั้งหลายในเวลานี้ผมจะอธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกคน 우리가 이 시간에 함께 기도할 건데 하나님께 기도할 겁니다. พี่น้องทั้งหลายในเวลานี้เราอยากจะสนใจเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันนะครับ 그분을 경외하는 마음, 가장 겸손한 마음의 자세, 그리고 가장 간절한 마음으로 함께 기도하십시오. พี่น้องทั้งหลายขอให้เราสงบใจของเราให้เราถ่อมตัวให้เราปรารถนาที่จะแสวงหาพระเจ้าในวันนี้ให้เราสงบใจและถ่อมใจ 여러분 두 손을 다 모으시고요. พี่น้องทั้งหลายให้เราพนมมือของเราขึ้นนะครับ 두 눈을 감으십시오. และให้เราหลับตาของเรานะครับ 그리고 제가 여러분을 위해서 기도할 건데 여러분들 속으로 한 절씩 한 절씩 같이 따라서 기도하십시오. และวันนี้เวลาที่ผมอธิษฐานพี่น้องทั้งหลายอธิษฐานตามผมทีละบรรทัดทีละบรรทัดในใจนะครับผมอธิษฐานตามผม 하나님 나는 죄인입니다. พระเจ้าเราเป็นคนบาป 죄 가운데 태어나서 죄 본성이 내 안에 있습니다. พระเจ้าเราเกิดมาโดยบาปเรามีธรรมชาติบาปอยู่ในตัวเรา 죄 짓고 싶지 않지만 자꾸 범죄합니다. ถึงแม้ว่าเราไม่อยากทำบาปแต่เราก็ทำบาปอยู่เรื่อย 이 죄 때문에 하나님의 공의 앞에 심판받을 수밖에 없는 것을 압니다. ๆเพราะความบาปนี้ลูกรู้ว่าลูกต้องได้รับการพิพากษาชอบธรรมจากพระเจ้า 그러나 하나님 아들을 죽게 하시기까지 우리를 죄에서 건지시는 분이심을 믿습니다. แต่พระเจ้าแต่ในวันนี้อยากจะเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าประสงค์ให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายเพื่อแทนความผิดบาปของเราเพื่อช่วยเราให้พ้นจากความตายความรอด 예수님께서 우리의 죄 짐을 지시고 하나님의 공의의 심판을 받아 죽으시는 그 사실을 믿습니다. ข้าแต่พระเจ้าลูกเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้แบกรับภาระของความผิดบาปของลูกไปในวันนี้ลูกเชื่อในพระองค์ 십자가에서 흘리신 피가 우리의 모든 죄 사하시고 의롭게 하신 것을 믿습니다. เชื่อว่าบนไม้กางเขนพระโลหิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์ได้หลั่งไหลเพื่อความผิดบาปของเราข้าแต่พระเจ้าลูกเชื่อในพระโลหิตบริสุทธิ์ของพระองค์ 그 예수님이 믿어지게 해 주시옵소서. พระเจ้าทรงช่วยให้ได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นด้วยเถิด
믿을 수 있는 은혜를 베풀어 주시옵소서. ขอพระเจ้าประทานพระคุณที่ลูกจะสามารถเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นด้วยเถิด 오늘 믿고 죄 용서함 받은 자유와 기쁨과 구원을 얻게 하시옵소서. ในวันนี้ลูกอยากจะเชื่อและขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเมื่อลูกเชื่อขอสันติสุขและความเชื่อเชื่อในนี้ของพระเจ้าประทานอยู่เหนือชีวิตและจิตใจของลูกเลยเถิด 오 주님 우리가 예수님을 믿사오니 แต่พระเจ้าเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า 우리를 하나님의 자녀로 받아주시옵소서. พระเจ้าทรงให้เรามีสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้าด้วยเถิด 이제 우리는 하나님의 자녀가 되었사오니 ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ลูกเป็นลูกของพระองค์แล้ว 주님께 기도하며 찬송하며 주님과 사랑의 교제의 삶을 살겠습니다. ในวันนี้เมื่อตัดสินใจเชื่อในองค์พระเยซูลูกจะนมัสการพระเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าจะถวายเกียรติชีวิตของลูกในทางของพระเจ้า 예수 그리스도 안에서 구원 주신 우리 하나님 앞에 감사와 찬송과 영광을 올려드립니다. พระเจ้าทรงโปรดเมตตาเมื่อลูกได้รับความรักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าให้ลูกสรรเสริญยกย่องพระนามพระเกียรติของพระองค์ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า 예수님 이름으로 기도드리옵나이다. อธิษฐานในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. อาเมน 할렐루야.